Hello， 大家，《The Next Prince》穿越天际靠近你第9集。上一集啊，我们的3对 CP 都有了突破性的进展。与此同时呢，我们的主线任务，也就是人权议题、劳工议题，也终于浮上台面了。我们就赶快来看看这场盘根错节的大混战会如何发展下去。อัศวะเทวาทินจงใจฆ่าประชาชนเฮ้ยใครก็มาที่บ้าน好难受哦！人民在为了自己的生命安全抗争，结果他是这样被保护离场的。เรื่องวันนี้คงทำให้หลานเสียขวัญแต่ลุงให้คนไปจัดการกับไอ้คนที่มันก่อเหตุไม่สงบในวันนี้ละจัดการ对啊，结果这蓝色的还是以上位者的视角在看这些。แต่เขาไม่ได้ทำอะไรกันหม่อมเลยนะพะยะค่ะพวกเราต่างหากที่ทำเขาเกินกว่าเหตุ哎呦，卡尼，你现在确实还无权干涉人家的这些事情。กระหม่อมแค่อยากทราบว่าสิ่งที่ประชาชนพูดเป็นจริงหรือไม่อัศวะเทวาทินจงใจปล่อยให้ประชาชนตายหรือพะยะค่ะ放任，这只是意外吧？ ไม่หรอก对啊，มันเป็นความผิดของลุงเองที่หละหลวมลุงเตรียมของขวัญเอาไว้ให้หวังว่าหลานจะชอบ好失望哦！在看到了那些现实之后，回来看到这些荣华富贵， ไข่มุกสีดำจะช่วยปกป้องคุ้มครองและเสริมความแข็งแกร่งให้กับผู้ที่ครอบครอง是不是觉得受之有愧？ นี่เป็นขนมพื้นเมืองของที่นี่ลุงเตรียมเอาไว้ให้หลานโดยเฉพาะ这个一个小小的甜点就不知道抵他们多少月的工资。我知道小王子现在心里一定都在想这些。เหตุการณ์นี้สร้างผลกระทบให้กับอัศวะเทวาทินเป็นอย่างมากนะเจ้าชายประสิทธิ์ตอนนี้ก็ได้จัดการตัวผู้ก่อเหตุและเร่งปิดข่าวทุกช่องทาง这时候还要压消息，อย่าให้มีอะไรเกิดขึ้น ไม่เช่นนั้นแล้วเราจะพิจารณางบวิจัยใหม่หมด难怪这个故事必须得发生在一个架空的世界、架空的国家。政府这种处理事情的手段，不知道是多少集权国家真实的写照。จะให้นินอยู่ในวังเฉยๆเล่นแต่งตัวฟันดาบยิงธนูเป็นวันๆทางที่ข้างนอกนั้นมีคนเดือดร้อนล้มตายได้ยังไงไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนินหน้าที่ของนินก็คือเข้าแข่งขันในงานราชประเพณีเจ้าชายวสินทร์เองก็น่าสงสัยเหมือนกันใครๆก็ทำเพื่อตัวเองทั้งนั้น我同意。อย่าไว้ใจใครดีที่สุด那个蓝色他也不是什么坏人啦，但是他就是以自己的利益、以王室的利益优先。นอกจากตัวนินแล้วอย่าเชื่อใจคนอื่นเกินไปแม้แต่พี่คือเข้าใจละถ้าสักวันพี่ต้องเลือกระหว่างนินกับหน้าที่พี่ก็คงไม่เลือกนินใช่ไหมไม่ใช่แบบนั้นนินมั่นใจได้ยังไงว่าพี่จะปกป้องนินได้ทุกครั้ง哎呦，好烦哦！他们两个之间好像就不能有那种最直接的关心跟关爱，永远都隔着一层职责。ยอมรับมาเถอะว่าพี่เป็นห่วงนินพี่เป็นห่วงนินมากเพราะฉะนั้นอย่าพาตัวเองไปในพื้นที่เสี่ยงอีกเรื่องหน้าที่นั้นก็เข้าใจแล้วเหมือนกันแต่พี่รันก็อย่าใจร้ายกับนินแบบเมื่อกี้อีกนะ这也是给坎尼尼克吧，他越往上爬，就一定是身边的人越来越少，越来越孤单。มีข่าวเรื่องวันนี้ใช่ไหมขอดูหน่อย发生什么事了？而且王子还不能自己上网看哦。好像是他也没有变比较糟糕啊，这就是那一天的状况，不是都已经知道了吗？งานโดนว่าเพราะนินเลยอ่ะผมขอโทษนะพี่แค่ทำไปสิต้องทำไม่ต้องอ่านต่อแล้วพี่ค่ะก็มองทำไมถึงไม่อยากให้เราอ่าน怕你受伤嘛，只是现在的卡宁已经不是当时的卡宁了。มีคนตายเพราะอาสวะเทวาทินจริงๆเหรอไม่ตอบแปลว่าจริงใช่ไหมพี่รัน我觉得他们就是工作发生意外，为什么一定要讲成是为了他们家族而死？แม้แต่อาสวะเทวาทินเองนินก็ไว้ใจไม่ได้จริง哎呀，小王子，你以后要习惯这样的生活，你要养成就是看到了负面新闻还能入睡的能力，这是每个上位者、掌权者必备的能力。กูอยากรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังฮะและขอประวัติคนในคลิปที่ปองร้ายท่านชายคณินมาให้ด้วย
啊， ครับคุณองครักษ์ 连这个都是被算计的吗？ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น 没错，身为上位者也要学会乐观看事情，谨慎但是乐观。这么快就来面见国王哦，我有点怕你会冲动哎。 เรื่องที่ประชาชนพูดถึงในขบวนประท้วงเกี่ยวกับอัศวะเทวาทิน กล่าวร้ายป้ายสีอัศวะเทวทินโดยไร้ซึ่งหลักฐาน มันเป็นการเมือง เรื่องการเมืองเป็นเรื่องที่เป็นสลับซับซ้อนอย่าได้ไปใส่ใจมัน ไปทำงานของหลานให้ดีซะก่อนเถอะชลันอยู่ก่อน ชานี่มันช่างหอมหวนทำให้นึกถึงวันเก่าๆ ได้ดีที่สุด 又在查， สมแล้วที่ปู่ให้หลานไปนำมาจากอังกฤษ แต่ฉะนั้นบางครั้งมันก็มีเรื่องไร้สาระที่เข้ามากวนใจปู่มันก็เลยทำให้ชานี้รสชาติของมันนั้นหายไปเป็นอย่างมาก 不能有话直说的。 ปู่อยากจะให้หลานไปสืบหาต้นเหตุเพื่อที่ว่าเราจะได้ตัดไฟก่อนต้นลม กลับด้วยก้าวพะยะค่ะ 确实，如果这件事情是真的是人为操纵、特意陷害的话，真的是要调查清楚。 ตอนนี้เจ้าชายคาวิน มารอพบท่านชายคณินอยู่ที่วังพะยะค่ะ 哎呦，阿问居然先一步回皇宫了。你这个蕾丝的袖口，感觉还挺有气质的。 เราเห็นข่าวที่จตุรัสมีนานาคลิน แต่เรารู้สึกไม่ดีอะที่ช่วยอะไรท่านชายไม่ได้เลย เจ้าชายคาวินไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย 是啊，而且你那天都没有去他们活动，你现在是在这边讲什么马后炮？ เจ้าชายคาวินรู้จักกับเจด้วยเหรอ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าสนิทได้ไหมอะ 为什么这样讲？你跟 J 已经是好朋友了啊。 คือเราแค่อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับการชุมนุมมากกว่านี้อะ 虽然确实你可能也没有那么了解他啦。 เผื่อจะพอคุยกันได้ เรามีเรื่องรู้สึกผิดกับเจอะเราปกปิดเจว่าเราเป็นเจ้าชาย เราไม่รู้จะบอกเขายังไง 可是这不是国王下令的吗？叫你不要透露身份。 ถ้าไม่มีโอกาส ก็สร้างขึ้นมาเลย เราว่าระดับเจ้าชายคาวินน่ะจัดการได้อยู่แล้ว เรื่องแบบเนี้ยปล่อยให้คนที่เรารู้สึกพิเศษด้วยรู้จากคนอื่นไม่ดีหรอก 哎呀，看你一眼道破真相，不愧是恋爱脑，才会往这方面想。其实 J 的家里也没那么穷啦，这个样子啊。 ผมขอคุยด้วยได้ไหม 你也太快了吧！从首都出发到这里的地区，不是有一段距离吗？ ผมติดธุระกระทันหันอะ แต่ธุระมันด่วนมากจนบอกกันก่อนไม่ได้เลยหรอ 哎呦，我觉得 J 好像也挺在意他的。哈？什么意思？他透露身份的啊？哦，所以是他家里人不希望他在这个国家透露身份啦，但是他不想要对好朋友隐瞒，甚至这位在他心里可能不止好朋友。 เจ เรื่องพวกเนี้ย อ๋อลืมเลย ยังไม่ได้ส่งโลให้ใช่ปะงั้นแป๊บนึงนะ มีอะไรหรือเปล่า เปล่าอะผมรู้ว่าผมผิด 哎呦，做王子不能这样唯唯诺诺哎。 แต่ผมรู้สึกดีกับคุณมากๆ ถ้าทำให้เรื่องของเราสองคนชัดเจนขึ้น คุณจะว่าเลยไหม คุณรู้ไหมว่าทำไมผมถึงโกรธคุณขนาดเนี้ย 我觉得这你生气还是蛮温和的。 จู่ๆคุณก็หายไปเลยอะผมก็ไม่รู้จะทำยังไง คุณไม่คิดว่าผมจะเป็นห่วงคุณบ้างเหรอ 这个小表情。所以这一对有没有床戏呀、 ผมขอโทษที่ผมหายไป แล้วมีอะไรไม่บอกคุณ 起很快。 ถ้าเธอชนะเราได้อะคืนนี้ต้องมีรางวัลให้ 哎呦，什么东西？ ว่ากระหม่อมอะชนะฝ่าบาทแน่ 我们来看看奖励是什么，是不是我喜欢的东西？啊？哈？不是，这也太明目张胆了吧？ ฝ่าบาทเป็นอะไรไปไหมครับ 哦，胚胎替他中弹了。靠！我才想说你们这样子躲得过吗而已。好，有人来救援了。
这些王子每天练那些运动，实际上遇到危险好像也很难为自己防身。哎，所以我看不到今天晚上是什么奖励了。 ขอโทษนะ เธอต้องมาเจ็บตัวเพราะเราอีกแล้ว กระหม่อมไม่เป็นไรเพคะ 你还笑？我知道这个笑可以解释成他想要安慰拉米王子，不要让他这么担心自己。 มันไม่ใช่ความผิดของเธอ 但是这个暗体质的胚胎的笑，我总觉得怪怪的。 แต่ครั้งนี้เราไม่ปล่อยไว้แน่ 拉米要崛起了，哎呦，还穿着他们一样的制服，所以是内奸。 ใช่ไว้ชีวิตกระหม่อมด้วยได้รับคำสั่งจากองค์เจ้ามหาชีวิตให้ตามมาคอยดูท่านชายอยู่ห่างๆพะยะค่ะ 啊？ และใครมันกล้ารอบทำร้ายแก 哎呦，绿色，你今天没穿绿的哦，穿蓝的。 องครักษ์ของกระหม่อมจับชายคนหนึ่งมาได้ ชายคนนั้นอ้างว่าเป็นคนของเจ้ามหาชีวิต 我就觉得太奇怪了，而且他们抓到那个男子是为什么要抓他？那个杀手不是都已经被他们当场击毙了吗？啊，他们抓到那个男的是又是为什么怀疑他？他是行踪鬼鬼祟祟吗？不知道。 ลูกคิดว่าเราควรจะเจรจากับคนงานเมืองและก็ประชาชนที่เรียกร้องให้ชัดเจนน่าจะดีกว่านะพะยะค่ะ 啊，好哦，这个神父还是一个有良 ตาย 心 จะเดิ 的。 นแล้วจะเล่นต่อหรือไม่ 结果老国王根本不管。 เจ้ากำลังคิดทำสิ่งที่มันไม่จำเป็นอยู่ เอมิลียังต้องการรายได้จากเหมืองอีกมาก จะเล่นต่ออีกหรือไม่ ถ้าไม่เล่น แล้วจะอยู่ต่อไปอีกทำไมกัน 我靠，你不会连自己儿子都不要了吧？ เจ้าชายรัชตาไม่น่าลำบากมาเยี่ยมเราถึงที่นี่เลยนะ ไม่ลำบากพะยะค่ะ แล้วหลานล่ะ ปู่ได้ข่าวว่าถูกทำร้ายเหรอ ได้พบคนที่เสด็จปู่ส่งมาดูแลแล้ว ขอบพระทัยมากพะยะค่ะ น่าเสียดายที่กระหม่อมยังจับคนร้ายไม่ได้พะยะค่ะ 嗯，啊，不是当场击毙了吗？ ปู่จะให้คนไปสืบให้ 你是想调查幕后凶手吧？ แต่ฝ่าบาททรงคิดออกไหมเพคะ ว่าเป็นฝีมือผู้ใด เจ้าชายรัชตามีความหมายอะไรแฝงอยู่ในคำถามบ้างหรือไม่นะ 我刚刚脸上好像真的有闪过一丝心虚哦。难得你们现在坐在一起同仇敌忾哦。 ในเมื่อเราก็รู้ดีอะว่ามันเป็นฝีมือของไอ้พวกอาสวะเทวาทินทำไมเราถึงทำอะไรไม่ได้เลย 你也知道讲他们家族的名字要小声一点，现在就是寄人篱下。 มันคงคิดว่ามีอำนาจล้นมือ จะทำอะไรก็ได้ ท่านชายเข้าวันทมเลยหรือไม่พะยะค่ะ 看着卡宁好像小天使哦，还在这边关心民生。 ตัวเด็กคนนี้ค่ะต้องการนำเงินไปรักษาแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็ง แล้วยังบอกอีกด้วยนะคะว่า แม่ของเธอนั้นได้รับผลกระทบจากการทำงานที่เหมืองแห่งนี้ค่ะ ตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมได้ขยายขอบเขตมากขึ้นทำให้ทั้งคนงานและนักศึกษาเข้าร่วมจากทุกเมืองพะยะค่ะ จากความคิดเห็นของกระหม่อมเสรีภาพของประชาชนไม่อาจควบคุมได้พะยะค่ะ 他开始会讲这些了，不再在那边支持我的职责，这个我管不了。 ท่านชายขออภัยที่รบกวนเวลาส่วนตัวพะยะค่ะเสด็จปู่หลานอยากไปศึกษาเรื่องการทำเหมืองที่อัศวะเทวาทินพะยะค่ะหลานคิดว่าเราจำเป็นต้องปรับปรุงการทำเหมืองของอัศวะเทวาทินนะพะยะค่ะ เรื่องการกล่าวหาว่าร้ายอะไรพวกนั้นมันก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือนะ 老国王哦，我觉得你也老糊涂了啦。吼吼吼吼！你直接触怒了 เจ้า 龙 เป็น 颜 อั。ศวะเทวาทินนะคลิถ้าเจ้าไม่เชื่อไม่ไว้วางใจสายเลือดเดียวกันอย่างพ่อเจ้างั้นเหรอ 你知不知道小王子现在才是在维护你们家族的声誉呀、哎， สิ่งที่คนเขาพูดกันเป็นความจริงไม่ใช่หรือพะยะค่ะ ออกไป ทนฟังความจริงไม่ได้หรือพะยะค่ะ 吼吼吼吼吼吼 อ 吼！ อกไป 安宁早就已经不可同日而语了，现在是勇敢的，会为了自己心中认为正确的事情而争取，奋力一搏的卡宁。 ท่านชายทรงทราบดีอยู่แล้ว ว่าไม่ควรทำให้องค์เจ้ามหาชีวิตกลิ้วแต่ก็ยังทำขอทราบเหตุผลได้ไหมพะยะค่ะ 现在会愿意想要听他的原因了，不再只是一味指责， ปัญหาเรื่องเมืองและสภาพอากาศ ไม่ใช่เป็นปัญหาที่อยากแก้เราแก้ได้เลย 但是也不能什么都不 อย่าพู 做 ดเหมือ 啊 นเสด็จปู่สิ คือแค่ความจริงมันเป็นยังไงกันแน่อะเรายังไม่รู้เลยอะ ถ้ายังอยากจะรู้เดี๋ยวพี่จะหาคำตอบมาให้ 为什么要加这个回音？哈？哇塞，绿色这边的手段真的都好阴质哦。 มึงเป็นคนของใคร เก็บมัน เจ้ามหาชีวิตเป็นคำสั่ง
ของเจ้ามหาชีวิต居然这样子还真的就被套出来。看你这样子弹钢琴，真的好像在为这些过去的这些争议、这些事情弹奏挽歌啊！เสด็จปู่เพิ่งหายดีได้ไม่นานอย่าไปขัดแย้งกับพระองค์เลยนะลูก爸爸，你也知道你儿子是对的，不要在这边继续当和事佬了啦。พ่อจะกลับอัศวเทวาทิตแล้วและอีกไม่นานก็จะมีงานใหญ่ งานอะไรหรือพะยะค่ะ ชลันไม่ได้เล่าให้คณินฟังเลย กระหม่อมอาจจะสอนไม่ดีพอ ท่านชายถึงจำไม่ได้พะยะค่ะ 又没认真听课。มันเป็นงานแห่โคมไฟของหัวเมืองของเราลูกสนใจอยากจะไปเที่ยวชมงานไหมสนใจพะยะค่ะไปได้ไหมนะ 现在是教练跟管家说了算。พี่รันเคยไปงานแห่โคมไฟไหมอะ 心情恢复了，又开始钓男人了。เคยตั้งแต่แม่พี่เสียไป ก็ไม่ได้กลับไปอัศวเทวาทินอีกเลย เราไปสร้างความทรงจำใหม่ๆที่นั่นด้วยกันนะ 哎呦，哇，你还活着，虽然是意料之中。Oh my god，马上出意外了。คุณคิดหรือว่าจะหนีจากอำนาจขององค์เจ้ามหาชีวิตคนคุณทัตตนัย他又没有背叛国王陛下，为什么要这样子对待他？这群人真的是国王的人吗？哎呦！ไปไหนกันครับพี่ชาย ลืมนะลองกล้องด้วยสิ อยากดังไหม เดี๋ยวผมพาพี่เข้าไปเอง ไปครับ他这个卧底在别的国家的，还是有这种4两拨千斤的手段哦。คุณเป็นใครมาช่วยผมไว้ทำไม ผมเวทิตครับ เพื่อนชลันมันส่งผมมาให้ดูแลคุณเฉยๆครับ ไม่เป็นไรนะ ผมดูแลตัวเองได้ เกือบตายเลยนะครับเมื่อกี้ นี่ถ้าผมไม่มาช่วยเนี่ยคุณอาจจะโดนทหารพวกนั้นจับตัวไปแล้วนะครับ养父现在还有点怀疑他，他还有手机哦，而且手机现在是在跟谁联络？剧情进入白热化的阶段，冲突升级，宫斗加剧，所有人都不能信任，所有人都不能幸免。唉，虽然我还是觉得这个宫斗的手段啊，还是写得让我有点失望。怎么国王陛下要铲除敌人，居然是以这么容易在敌人手上留下把柄的方式，直接明着派人追杀呀？你可是掌握了整个国家的资源，整个国家的人脉，没有更隐蔽、更高明的方式，更不会让人留下把柄的方式吗？连绿色他们都知道对付卡宁用下毒的方式，虽然也没有高明到哪里去，至少没有那么容易给人留下把柄嘛。事后再把那个负责下手的教练给灭口，事情就查不到他们身上了。结果你看，现在那个杀手还落入他们的手中，一顿刑讯逼供之下，直接供出了国王陛下。唉，国王陛下他是宫斗的胜利者，他应该手段最高明、最有心机的，怎么？这就是你的手段吗？我好失望哦。除此之外呀，国王这么藐视人民的意愿、人民的声音，我也是没有预料到的。因为大家还记不记得这次的继承人之战？他们还加入了有人民投票的这个选项，国王当时是点头同意的。哎，你们家族在这个非常时期爆出了这件丑闻，这对你们很不利耶。结果国王一副不在乎的样子，结果这一整集下来，让我觉得手段最高明的，居然是那个韦迪，就是他在处理养父的事情的时候，在养父有生命威胁的时候，哎，4两拨千斤的把他救了下来。相比之下，那个坐在最高位置的国王哦，对付敌人锣鼓喧天，一阵操作好像很厉害，最后不仅没得手，还落了把柄在敌人手上。是说，按照他们国家的继承人之争的规则，国王当初之所以会成为国王，是因为他的儿子成为了击剑比赛冠军呐、所以其实也不是他的手段，不是他的能力嘛。这样说好像有点合理。
好啦，吐槽归吐槽，其实这一集还是有我喜欢的点的，就是关于卡宁的觉醒。当时他决定加入继承人之争，决定拼一把，是为了养父，为了自己爱的人。现在又多了一个理由，为了他心中的公平正义呀。刚开始觉醒，刚开始触碰到这些国家议题的青年呐，肯定都是有这样子一段烦恼的时期，每天脑海里都是这些事情，甚至睡不着觉。以后他就知道了，身为上位者，如果想要为人民做更多事，如果还想为这个国家创造一个更好的光景，那他首先优先要做的是保护自己，保护自己的人身安全，保护自己的健康，还有保护自己的心，不要被太多这些琐事给占据。总而言之，我很期待看到卡宁的成长。行了，这一集就看到这边吧，我们再来看后续事情会如何演变。下次见，拜拜。